นโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยฝันว่าวันที่กลับมาจะเขียนตอนรักด้วยความโหดร้ายจัดงานกินนอนเตรียมฉลองเช้าที่แหลมเทียมที่ไปเป็นเกียรติในงานสุดนั่งวางมือซึ่งในอกเออเออเออวางมือซึ่งในอกน้ำตาหลังตกรวมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีนานรบมาแหลกลานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนมีดงควันมือที่ยังหยัดยืนไม่เก่งหน้านั้นปราบมาทั่วทิศต้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่โอ้โอ้ที่สามแย่งชิงรักไปเหลียวมองสองมือให้ป้องกันชายแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามที่เคยมีชัยแต่สงครามใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลพี่สู้ได้แต่สงครามใจพี่เคยเงินกำลังน้ำตาซึ่งข้าบาดช้ำต้องไม่กล้าเดินไปช่วยงานกินนอนสุขเถิดนอนเถิดน้องนั้นกินดอกยิ่งใหญ่ข้าไทยผู้นี้ไม่ได้แค่ฝันสนามรบกันกับรบของเขาสนามใจของเขาแค่นอกเขาบ่มีฝืนก็ด้วยรักแต่ครับอยู่บ้านหลังโตอนุวาฉันนอนหน้าบ้านเรือนเหมือนหลังหนูเธอภาคเพียรรับเรียนได้เป็นครูฉันหมดหูเศร้ามองสิ่งรักเธอไปเรียนฉันไม่น่ามันน่าเศร้าหากเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องคงผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนคงทำนาเหลือใจล่าเห็นน้ำตกลูกม้าน้ำตาไหลเท้าคิดกันเขาแต่พี่เขาเล่นห่วมกันตัวอายนั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนบ่ผู้คนงามอยู่ป.2น้องสองเขาวงนับกันข้างแน่บ่ดังกันคักแน่ท่านมันลั่นควางปีน้ำท่วมน้องยังขี่รังเช้าปัดใจใบปริญญาสร้างเรื่องนั่งนอนนั่งมองแม่พิมพ์กฎหมายน้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้าไม่อยากพูดบุญวาสนาเรามันอิจฉาส่วนน้องยาห่มทองขอมองให้เต็มตาถึงแม่บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแลได้เวลาต้องไปบ้านกันแท้ไปมาแบกแหตกน้ำตาเกินอกเขาไอ้อย่าไปบังเขาเลยเขามันใช่ไรครับเขาอีกาทำตัวบอกเขาได้กูเราเลี้ยงส่งไปตามทงหากินใจถ้าเป็นสาวสิซ้ำในน้อยกับทีนีชาวนาคือพี่ไอ้คิดเห็นใจพี่มีน้องอยู่น้ำคิดลำน้ำจัดแจ้ตอนที่น้องยังเล็กพี่บนคิดทางนองสองเอาวงนับกันอ้อมพี่ก็บอกคนเงี้ยอยู่บนแท่ล้อเทียมปิดคลิปไหมปิดคลิป